พ่อกันอีกแล้วกับสาวเซนกุลาวันนี้สิพามากินซุปหน่อไม้จ้ะพริกหน่วยซุปหน่อไม้แล้วก็ผักบุญเชียงจ้ะผักกระมี่บักเขือบักทั่วเห็นบ่บักทั่วผักซีลาวผักจอกผักซาลาแหน่ผักขาหน่อยนึงจ้ะแล้วก็นี่อันยังก่อนเนาะพี่น้องใบมะกรูดอ่อนเราก็คิดบ่ออกพี่เหนียวก่อนมาจ้ามากินกันเขาห้อนมองเห็นอายบ่ห้อนพี่น้องได้ยังกินแรงเนาะกินได้อยู่นี่เลยจ้ะเลยเคยกินใบมะกรูดบอกพี่ไว้